สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกวัฒน์พลาผลเรียนอยู่โรงเรียนบ้านเก่าเชียงมูลชั้นประถมศึกษาปีที่6ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดโรงเรียนเลยหยุดต้องเรียนทางออนไลน์แทนครอบครัวผมมีอยู่3คนตากับยายและผมช่วงไม่ได้ไปโรงเรียนผมก็ช่วยงานตากับยายทุกอย่างเช่นล้างจานกวาดบ้านเก็บขยะรอบบ้านแล้วก็เอาหญ้าให้วัวเอาน้ำให้วัวแล้วแต่ตากับยายใช้งานครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ที่มอบทุนการศึกษาให้ผมตั้งใจเป็นเด็กดีและมีจิตอาสาและเป็นคนดีของสังคมต่อไปครับขอบคุณครับ